วัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง XS Channel ค่ะเพื่อนๆคะเพื่อนๆเคยสงสัยไหมคะว่าสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่เราใช้อยู่กันปัจจุบันจำเป็นจะต้องเอาเข้าศูนย์เพื่อเช็คระยะเหมือนรถยนต์หรือเปล่ารถยนต์นะคะเมื่อได้ระยะแล้วนะคะเราก็ต้องเอาเข้าศูนย์เพื่อเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องประมาณนี้ค่ะแล้วสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่เราใช้อยู่จำเป็นจะต้องเอาเข้าศูนย์เพื่อเช็คระยะหรือเปล่าวันนี้กี้มีคำตอบให้กับเพื่อนๆค่ะโดยคนที่จะให้คำตอบกี้ในวันนี้นะคะหลายๆคนอาจจะรู้จักเขาแล้วนะคะเพราะว่าเขาเป็นผู้นำเข้าสกูตเตอร์ไฟฟ้าแบรนด์ซีโร่ค่ะซีโร่10ซีโร่ 10X แล้วก็ตัวล่าสุดเลยค่ะเป็นซีโร่ 11X ค่ะและด้วยความที่เขาเป็นชาวต่างชาตินะคะวันนี้การสนทนาอาจจะมีบางประโยคที่ไม่ค่อยชัดนะคะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวกี้จะทำซับไว้ให้นะคะและด้วยความที่พี่เขานะคะมีความตั้งใจอยากจะสื่อสารภาษาไทยกับเราที่เป็นคนไทยเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงตามกี้ไปเลยค่ะและตอนนี้ค่ะกี้ก็อยู่ที่ร้านฟอร์คอนโกนะคะฟอร์คอนโกนี้นะคะเป็นร้านแรกๆเลยค่ะเพื่อนๆที่นำเข้าสกูตเตอร์ไฟฟ้ามาจำหน่ายที่ประเทศไทยนะคะและคนที่อยู่ด้านข้างกี้นี้นะคะก็คือคุณเหยาค่ะเป็นเจ้าของร้านฟอร์คอนโกนะคะเดี๋ยวกี้จะรบกวนให้คุณเหยาแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกทีนึงนะคะได้ครับผมชื่อเหยานะครับเป็นของสิงคโปร์จากร้านฟอร์คอนโกครับประมาณ10 ปีที่แล้วนำเข้ามาขายที่ไทยตอนนั้นสิงคโปร์สกูตเตอร์ไฟฟ้านิยมมากแต่ที่ไทยยังไม่ค่อยมีความรู้จักก็เลยนำเข้ามาขายที่ไทยครับคุณเหยาคะวันนี้ค่ะที่มีคำถามที่เพื่อนๆฝากมาถามนะคะก็จะเป็นคำถามเกี่ยวกับการดูแลสกูตเตอร์ไฟฟ้าเบื้องต้นค่ะมีประมาณ 2-3 คำถามนะคะวันนี้ที่พี่กี้จะมารบกวนถามคุณเหยาได้ค่ะเริ่มจากคำถามแรกนะคะคำถามแรกนะคะคือเราจะดูแลสกูตเตอร์ไฟฟ้าเบื้องต้นยังไงอย่างเช่นสมมติว่าเราได้สกูตเตอร์ไฟฟ้ามาแล้วใช่ไหมคะใช้ไปได้สักพักหนึ่งเราจำเป็นจะต้องเอาสกูตเตอร์ไฟฟ้าไปเข้าศูนย์เหมือนรถยนต์ไหมคะถ้าเป็นรถยนต์นะคะก็จะมีการเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องประมาณนี้ค่ะสกูตเตอร์ไฟฟ้าจะต้องเช็คแบบไหนไหมคะแล้วก็มีการดูแลบำรุงรักษาอย่างไรบ้างคะจริงๆสกูตเตอร์ไฟฟ้าดูแลง่ายๆครับเหมือนจักรยานเราก็สามารถดูแลที่บ้านได้ใช้เครื่องมือธรรมดาเช็คที่บ้านได้ดูแลที่บ้านได้ครับสำคัญที่สุดก่อนขี่สกูตเตอร์ไฟฟ้าทุกครั้งต้องเช็คเบรกเช็คล้อเช็คมันมีเสียงอะไรแปลกๆไหมครับอันนี้สำคัญที่สุดเพราะว่ามันเกี่ยวกับความปลอดภัยครับแล้วก็ถ้ารู้สึกว่าเบรกไม่ค่อยอยู่ค่อยเปลี่ยนถ้าเบรกก็ได้ไม่จำเป็นแบบทุก6 เดือนทุก1 ปีเปลี่ยน1 ครั้งครับเพราะว่ามันก็แล้วแต่ลูกค้าใช้อย่างไรใช้อย่างไรใช้เท่าไหร่ครับแล้วก็อย่างแบตเตอรี่ล่ะคะเพราะว่าสกูตเตอร์ไฟฟ้าค่ะหัวใจสำคัญของมันเลยคือแบตเตอรี่เราควรจะดูแลบำรุงรักษาแบตเตอรี่ยังไงคะแบตเตอรี่มันเป็นอะไรที่แพงที่สุดในสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับแล้วดูแลอย่างไรครับไม่ควรปล่อยให้แบตเตอรี่หมดประมาณ 20% ถ้าเหลือ 20% ก็ชาร์จได้แล้วก็ไม่ต้องชาร์จเต็มนะครับชาร์จถึงประมาณ 80% ดีแล้วครับถ้าลูกค้าไม่ใช้นานๆก็ด้วยเอามาชาร์จ1 ครั้งครับแล้วก็ก่อนทิ้งไว้ก็ชาร์จถึงประมาณ 50% แล้วก็ทิ้งได้แล้วครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญลูกค้าต้องรู้ค่าโวลต์ของสกูตเตอร์ของลูกค้าครับสมมติว่าถ้าลูกค้าใช้สกูตเตอร์ที่เป็น48 โวลต์ใช่ไหมครับต้องดูค่าโวลต์ครับถ้าชัดเต็มแล้วก็ค่าโวลต์ไม่ถึง 54% เหลือ 52% พอคิดว่าต้องส่งให้ร้านเช็คนะครับค่ะแล้วก็คำถามต่อไปนะคะ
คุณเหยาในกรณีที่ถ้าจังหวัดที่กี้อยู่อะค่ะหรือว่าบริเวณบ้านที่กี้อยู่นะคะไม่มีร้านจำหน่ายสกูตเตอร์ไฟฟ้าเลยค่ะแล้วก็ถ้ากี้จะซื้อกี้ก็มีความกังวลค่ะว่ากี้จะไปซ่อมที่ไหนมีอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณเหยาคิดว่าเราจำเป็นจะต้องซื้อสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่อยู่ใกล้บ้านไหมคะ จริงๆไม่จำเป็นครับสิ่งที่จำเป็นที่สุดสิ่งที่สำคัญที่สุดต้องซื้อสกูตเตอร์ไฟฟ้าจากร้านที่มีบริการหลังการขายที่ดีครับถ้ามีอะไรเสียใช่ไหมทางร้านก็ส่งให้ลูกค้าเปลี่ยนเองได้ แล้วก็ถ้าลูกค้าเปลี่ยนเองไม่เป็นเราก็ถ่ายวิดีโอสอนลูกค้าเปลี่ยนอย่างไงได้ครับ ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะคะ ขอบคุณคุณเหยามากนะคะสำหรับข้อมูลวันนี้ค่ะ เพื่อนๆ คะ เราก็ได้ข้อมูลเกี่ยวกับการดูแลบำรุงรักษาสกูตเตอร์ไฟฟ้าเบื้องต้นกันไปแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าเวลาเราจะซื้อสกูตเตอร์ไฟฟ้า เราไม่จำเป็นจะหนีไปค่ะว่าจะต้องซื้อสกูตเตอร์ไฟฟ้ากับศูนย์จำหน่ายที่อยู่ใกล้บ้านเท่านั้นค่ะ เลือกที่มีศูนย์บริการหลังการขายที่ดี แล้วก็มีความน่าเชื่อถือได้ก็พอค่ะ วันนี้นะคะก่อนที่เราจะไปค่ะเดี๋ยวกี้ขอให้คุณเหยานะคะฝากร้านสักนิดนึงค่ะ ร้านเชาเกิลโกครับเราขายสกูตเตอร์ไฟฟ้าจักรยานไฟฟ้ายี่ห้อซีโร่ฟีโดดูอัลทรอนแล้วก็อินทูด้วยนะครับร้านอยู่ถนนสุขุมวิท71ถ้าใครว่างๆแวะมาลงขี่สกูตเตอร์ได้ครับ ขอบคุณคุณเหยาสำหรับข้อมูลวันนี้มากเลยนะคะเพื่อนๆคะวันนี้พี่คงต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะ วันนี้กี้กับคุณเหยาขอตัวก่อนค่ะบ๊ายบาย